คงจะสงสัยนะคะว่าแล้วทำไมครม.จึงเห็นชอบในหลักการการนำเข้าทั้งที่เกษตรกรไทยก็ได้รับการสนับสนุนให้ปลูกค่ะกระทรวงพาณิชย์ยืนยันว่าในประเทศที่ปลูกกันอยู่นั้นไม่พอและทำให้มีผลกระทบต่อเนื่องไปจนถึงราคาอาหารสัตว์นะคะและจะมีมาตรการอะไรมาดูแลคนปลูกในประเทศกันก่อนอย่างกรณีเช่นจะไปกำหนดช่วงเวลานำเข้าต้องไม่ไปตรงกับที่ผลผลิตในประเทศออกสู่ตลาดคุณอาทิตย์นี้อย่างมาตรการนี้เนี่ยจะทำให้รักษาราคาข้าวโพดไม่ให้ถูกไปไม่ให้แพงเกินไปได้ไหมครับค่ะถ้าดูในหลักการก็ถือว่ารัฐบาลก็รอบคอบนะคะเพราะว่าในส่วนของเกษตรกรก็มีการดูแลไม่ให้ออกมาซ้ำกันส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยเมื่อผลผลิตในตลาดมีน้อยเราให้เข้ามาเพิ่มเนี่ยก็จะทำให้ผลผลิตที่มีอยู่เนี่ยมากขึ้นราคาก็ไม่สามารถที่จะก้าวกระโดดได้เร็วๆแบบในช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมคะในช่วงปลายปี 2559 ผลผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในไทยประสบปัญหาราคาตกต่ำค่ะเนื่องจากว่าการกระจุกตัวของผลผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่ออกสู่ตลาดมากในช่วงกันยายนถึงพฤศจิกายนแต่ว่าวันนี้ราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปรับตัวสูงขึ้นแล้วก็เป็นผลกระทบต่อเนื่องไปที่การเลี้ยงสัตว์เพราะว่าต้นทุนหลักมีมากกว่าครึ่งค่ะคุณผู้ชมคะข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ยสามารถทำได้หลายอย่างนะคะถ้าเป็นอุตสาหกรรมอื่นๆก็อย่างเช่นเรื่องของแป้งเรื่องของน้ำตาลเรื่องของแอลกอฮอล์น้ำหอมแบตเตอรี่ต่างๆค่ะแต่ว่ามากกว่า90%นั้นถูกใช้ในอุตสาหกรรมอาหารสัตว์ซึ่งก็อยู่ในกลุ่มทุนไม่กี่รายเท่านั้นนะคะทีนี้ถ้ามาแบ่งประเภทว่าไปเลี้ยงอะไรบ้างค่ะการเลี้ยงสัตว์นั้นจะถูกแบ่งออกเป็นเรื่องของไก่เนื้อมากที่สุดนะคะรองลงมาก็คือเป็นไก่ไข่ค่ะแล้วก็อันดับ3ก็คือเนื้อสุกรนะคะก็คือมีสัดส่วนอยู่ที่16%ค่ะซึ่งก็เป็นปัญหาอยู่ณวันนี้นะคะทีนี้ประเทศไทยค่ะผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ได้เพียง4,500,000 ถึง4,600,000 ตันเท่านั้นไม่เพียงพอกับความต้องการใช้ในประเทศที่มีมากกว่า8 ล้านตันเพราะฉะนั้นต้องมีการนำเข้าข้าวสาลีซึ่งมีคุณสมบัติที่ใกล้เคียงกันมาทดแทนกันได้นะคะแต่ว่าเพื่อป้องกันผลกระทบต่อเกษตรกรกระทรวงพาณิชย์มีการออกกฎระเบียบขึ้นมาค่ะโรงงานอาหารสัตว์ที่จะนำเข้าข้าวสาลีได้จะต้องซื้อข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในประเทศ3ส่วนถึงจะนำเข้าข้าวสาลีได้1ส่วนราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในประเทศจะอยู่ที่8 บาทต่อกิโลกรัมนะคะณโรงงานซึ่งราคาถ้าไปเทียบกับตลาดโลกก็อยู่ที่กิโลกรัมละ6 บาทค่ะมาดูการนำเข้าข้าวสาลีเกรดอาหารสัตว์กันบ้างนะคะย้อนกลับไปในปี 2558 ค่ะจะอยู่ที่ 3,400,000 ตันถัดมาปี 2559 เพิ่มขึ้นเล็กน้อยค่ะ 3,500,000 ตันและในช่วง 10 เดือนแรกของปี 2560 จะอยู่ที่ 1,200,000 ตันเท่านั้นค่ะเมื่อบวกตัวเลขแล้วทั้งการผลิตในประเทศรวมถึงการนำเข้าข้าวสาลีมาทดแทนก็ยังไม่พออยู่ดีค่ะยิ่งไปกว่านั้นราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในปัจจุบันนั้นเคลื่อนไหวในระดับที่สูงขึ้นมากเรื่อยๆวันนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 9.50 บาทต่อกิโลกรัมแต่มีแนวโน้มว่าจะพุ่งขึ้นไปที่ 12-13 บาทต่อกิโลกรัมคำถามก็คือว่าราคาแบบนี้เนี่ยนะคะจะไปกระทบกับอุตสาหกรรมอะไรแน่นอนค่ะไปกระทบกับเรื่องของอุตสาหกรรมอาหารสัตว์ซ้ำเติมภาคปศุสัตว์โดยเฉพาะการส่งออกที่ปีนี้แนวโน้มการแข่งขันสูงขึ้นมากโดยเฉพาะในตลาดอเมริกาแล้วก็ยุโรปนะคะซึ่งเป็นแหล่งผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์แล้วก็ข้าวสาลีของโลกค่ะเพื่อแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วนนะคะคณะรัฐมนตรีมีการไฟเขียวนำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ค่ะโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์บอกว่าเป็นไปตามมติคณะกรรมการนโยบายอาหารนะคะเพราะว่าผลผลิตในประเทศไม่เพียงพอซึ่งการนำเข้าวัตถุดิบอาหารสัตว์ก็เป็นไปตามความตกลงเขตการค้าเสรีอาเซียนหรือว่า AFTA ค่ะไม่มีครับเป็นมติเดิมเป็นมติที่คณะกรรมการนโยบายอาหารประชุมตั้งแต่เดือนตุลาเข้าครม.ไปตั้งแต่เดือนธันวาหรือมกราเมื่อวานเป็นแข่งประกาศกระทรวงพาณิชย์เท่านั้นเองนะครับเป็นเรื่องเดิมครับการนำเข้าสินค้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่จะได้รับสิทธิพิเศษทางภาษีมี2หลักเกณฑ์ค่ะกรณีที่1องค์การคลังสินค้าจะต้องนำเข้าระหว่าง1 มกราคมถึง31 ธันวาคมของแต่ละปีและต้องทำแผนการตลาดด้วยส่วนผู้นำเข้าทั่วไปต้องนำเข้าระหว่าง1 กุมภาพันธ์ถึง31 สิงหาคมของแต่ละปีแต่เมื่อฟังแบบนี้นายกสมาคมผู้ผลิตอาหารสัตว์ไทยก็มองว่ามาตรการเหล่านี้แทบจะไม่ได้ช่วยอะไรเลยค่ะทางออกควรนำเข้าเสรีและประกันราคาเกษตรกรค่ะถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็ต้องอนุญาตให้ข้าวโพดที่ขาดไปเมื่อกี้3 ล้านตันเนี่ยฟรีเลยพอฟรีปุ๊บนำเข้ามาเนี่ยมันก็จะได้2เด้งก็คือ1เกษตรกรได้รับการประกันราคาเรียบร้อยแล้ว2เปิดโอกาสให้เขานำเข้ามาจากข้างนอกในราคาที่ถูกกว่าเพราะต่ำกว่า5 บาทแน่นอนใช่ไหมฮะเพราะมันเป็นการค้าระหว่างประเทศเนี่ยเขาก็จะได้ทำต้นทุน
ให้ต่ำลงได้เฉลี่ยไปแล้วมาขายผมในราคาปกติทั่วไปตลาดโลกเท่าไหร่ก็ขายเท่านั้น ไม่มีใครรู้แน่ชัดนะคะว่าผลประโยชน์ด้านราคาจะตกถึงมือเกษตรกรจริงๆหรือเปล่านะคะคุณภาวดีคุณวราวิทย์คะเพราะว่าเกษตรกรเนี่ยขายผลผลิตไปตั้งแต่ผลผลิตออกมาแล้วอยู่ที่พ่อค้าแล้วค่ะแล้วก็ที่น่าสนใจก็คือว่าในช่วงที่ราคาพุ่งขึ้นเร็วๆแบบนี้สินค้าขาดแคลนอยู่2 ล้านตันเนี่ยค่ะมีเรื่องของการเก็งกำไรเข้ามาด้วยหรือเปล่าค่ะค่ะขอบคุณคุณนันทิ